ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้มีใครบ้างล่ะที่จะทนอยู่ได้แบบไม่มีแอร์แล้วพอเราเปิดแอร์แล้วเนี่ยควรเปิดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ล่ะถึงจะเย็นสบายแถมประหยัดไฟได้อีกด้วยเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังช่วงนี้มีกระแสข่าวในโซเชียลที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในเรื่องของการตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่24องศาเซลเซียสว่าจะช่วยประหยัดไฟได้มากกว่าการตั้งอุณหภูมิ26องศาซึ่งดูขัดกับคำแนะนำเดิมที่มักจะบอกว่าตั้งอุณหภูมิ26องศาเพื่อประหยัดไฟผู้เชี่ยวชาญด้านระบบปรับอากาศบางคนก็ชี้ว่าการตั้งอุณหภูมิ24องศาจะช่วยประหยัดไฟกว่าแต่บางคนก็บอกว่าการตั้งที่26องศาจะประหยัดไฟกว่า24องศาแล้วสรุปอย่างไหนมันถูกต้องหลายคนอาจจะสงสัยอย่างไรก็ตามเราควรพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยเช่นขนาดของห้องความร้อนภายในห้องและการระบายอากาศหรือการใช้พัดลมร่วมกับแอร์ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มความเย็นสบายให้กับห้องเราได้โดยไม่จำเป็นต้องตั้งอุณหภูมิที่ต่ำมากๆรวมไปถึงชนิดของแอร์ที่ใช้ก็มีส่วนในการกำหนดค่าไฟของบ้านเราเลยซึ่งจากการถกเถียงเรื่องอุณหภูมิดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อมูลฝั่งไหนถูกหรือผิดเลยเพราะคำแนะนำดังกล่าวอาจเกิดจากการเปรียบเทียบการใช้แอร์คนละรูปแบบกันจึงทำให้ผลลัพธ์นั้นแตกต่างออกไปโดยระบบของแอร์ที่มีการพูดถึงนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบก็คือแอร์แบบ Fixed Speed และแอร์แบบ Inverter 1. แอร์แบบ Fixed Speed คือแอร์ที่คอมเพรสเซอร์นั้นจะทำงานแบบเปิดและปิดเป็นระยะโดยตัวคอมเพรสเซอร์จะหยุดทำงานเมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่ตั้งเอาไว้และจะเริ่มทำงานใหม่อีกทีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเกินกว่าที่กำหนดโดยการเปิดปิดบ่อยครั้งเนี่ยทำให้เกิดการกระชากของกระแสไฟฟ้าภายในบ้านและเกิดการใช้พลังงานที่มากขึ้นซึ่งแอร์แบบนี้ก็สังเกตง่ายๆเลยคือแอร์บ้านที่ส่วนใหญ่เราใช้กันอยู่นี่แหละเรามักจะได้ยินเสียงตัวคอยล์ร้อนที่อยู่นอกบ้านเนี่ยมีการเปิดและปิดอยู่บ่อยครั้งซึ่งในช่วงที่คอมเพรสเซอร์แอร์นั้นทำงานแอร์ก็จะมีอุณหภูมิที่หนาวจะต้องเอาผ้ามาห่มกันเลยทีเดียวแต่พอคอมเพรสเซอร์ตัดอุณหภูมิแอร์ก็กลับสูงขึ้นทำให้รู้สึกไม่สบายตัวจนต้องถีบผ้าห่มออกให้ดูน่ารำคาญนั่นก็คือแอร์ชนิดนี้มีการจัดการอุณหภูมิที่ไม่คงที่และการเริ่มต้นการทำงานของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นั้นกินกระแสไฟสูงมากก็หมายความว่าพลังงานที่ใช้ก็จะมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและหน่วยการใช้ไฟในบ้านเราก็พุ่งขึ้นช่วงนี้แหละทำให้มันเกิดนวัตกรรมใหม่ก็คือ Air Inverter โดย Air Inverter นั้นตัวคอมเพรสเซอร์จะทำงานอย่างต่อเนื่องไม่มีการเปิดปิดระหว่างทางแต่จะมีการปรับความเร็วตามความต้องการของอุณหภูมิได้โดยที่มันจะรักษาอุณหภูมิให้คงที่ลดการใช้พลังงานและลดเสียงรบกวนลงได้โดย Air Inverter สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าแอร์ธรรมดาถึงประมาณ 30% เลยเนื่องจากไม่ต้องใช้พลังงานมากในการเริ่มเปิดปิดคอมเพรสเซอร์ตลอดเวลาและสามารถปรับความเร็วของคอมเพรสเซอร์ได้ตามความต้องการทำให้การใช้พลังงานโดยรวมนั้นลดลงแล้วอินเวอร์เตอร์คืออะไรล่ะอินเวอร์เตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสตรงให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับซึ่งประโยชน์ตรงนี้เองเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ในการควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้ทำให้มอเตอร์นั้นหมุนด้วยความเร็วรอบที่ต้องการจากการปรับแรงดันไฟฟ้าและความถี่ที่เหมาะสมกับการใช้งานอินเวอร์เตอร์จะถูกติดตั้งอยู่ในส่วนของ condensing unit เพื่อช่วยควบคุมรอบการทำงานของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ได้อย่างอัตโนมัติจึงช่วยควบคุมความเร็วของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ได้โดยไม่ต้องมีการเปิดปิดคอมเพรสเซอร์บ่อยครั้งโดยภายในตัวอินเวอร์เตอร์เองเนี่ยจะมีระบบปรับความถี่การสลับการทำงานของทรานซิสเตอร์เพื่อสร้างคลื่นไฟฟ้าเสมือนไฟฟ้ากระแสสลับหรือเรียกกันว่า artificial AC wave โดยมันจะมีความถี่ที่เปลี่ยนแปลงไปตามความถี่การสลับของทรานซิสเตอร์และความถี่ที่เปลี่ยนแปลงไปนี้จะทำให้ความเร็วของมอเตอร์นั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองและจริงๆแทบทุกมอเตอร์ในการจ่ายไฟแบบปกติตอนสตาร์ทหรือตอนเริ่มเดินเครื่องแรกๆเนี่ยจะมีการกินกระแสไฟที่สูงมากเหมือนกันด้วยไม่เว้นแม้แต่พัดลมที่เราใช้กันแต่ตัวแอร์นั้นกินพลังงานมากกว่าเพราะว่ามอเตอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำหน้าที่ดูดความร้อนออกจากห้องด้วยจึงต้องใช้มอเตอร์ที่มีการกินกำลังไฟสูงกว่าในการทำงานบีบอัดน้ำยาแอร์เพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนภายในห้องแต่อินเวอร์เตอร์อย่างเดียวก็ไม่มีความสามารถมากพอในการที่จะควบคุมอุณหภูมิควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้แต่มันต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือระบบควบคุมที่อยู่ภายในแอร์โดยจะมีหน้าที่คอยสั่งให้อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟเข้าสู่มอเตอร์อย่างเหมาะสมอีกทีโดยการควบคุมจะถูกควบคุมโดยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีหน้าที่คล้ายๆกับ CPU นี่แหละเราจะเรียกกันว่าไมโครคอนโทรลเลอร์โดยในไมโครคอนโทรลเลอร์นี้เองจะมีระบบที่ควบคุมโดยเฉพาะเราจะเรียกระบบนี้ว่า PID Proportional Integral Derivative
เป็นการโปรแกรมที่บอกว่าเมื่ออุณหภูมิที่วัดได้จากเซ็นเซอร์เป็นเท่านี้เทียบกับอุณหภูมิที่ตั้งเอาไว้จะต้องคำนวณออกมาเป็นความถี่ที่อินเวอร์เตอร์ต้องจ่ายไปให้คอมเพรสเซอร์เท่าไหร่ถึงจะผลิตความเย็นออกมาให้เทียบเท่ากับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ได้เปรียบ PID เหมือนกับสมองที่สั่งให้กล้ามเนื้อทำงานก็คืออินเวอร์เตอร์ให้ทำงานตามความต้องการของตนโดยระบบนั้นจะประกอบไปด้วย Input คืออุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้ Output คือความต้องการพลังงานหรือความเร็วรอบที่ควรใช้ส่งไปให้กับอินเวอร์เตอร์และมี Feedback กลับมาคืออุณหภูมิที่วัดได้จากเซ็นเซอร์เพื่อนำไปพิจารณาในลูปการคำนวณ PID อีกรอบหนึ่งซึ่งจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยทางทีมวิศวกรของแต่ละยี่ห้อแอร์ก็จะมีการคำนวณค่า P ค่า I และ D ที่เหมาะสมเป็นความลับของแต่ละยี่ห้อออกมาอยู่แล้วเพื่อการประหยัดไฟสูงสุดแล้วแต่ละตัวคืออะไรล่ะเริ่มกันที่ค่า P คืออัตราขยายเป็นค่าคงที่เริ่มต้นที่เอาไว้เป็นตัวคูณในการคำนวณซึ่งในระบบแอร์ค่านี้ก็คือความต่างของอุณหภูมิจริงกับอุณหภูมิที่ถูกตั้งเอาไว้เราจะเรียกกันว่า error ค่า I integral เป็นสัดส่วนของ error และระยะเวลาของ error นั้นๆใช้คำนวณเพื่อเร่งกระบวนการในการเข้าสู่จุดที่ต้องการหรือการเร่งให้เข้าสู่ค่าคงที่ให้เร็วที่สุดและลดค่า error ในระบบใน air ค่า I ก็คือการทำให้ความเย็นไปถึงอุณหภูมิที่เราตั้งเร็วขึ้นและค่า D derivative คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ error จากกระบวนการนั้นๆใช้คำนวณเพื่อลดขนาดของ overshootหรือการกระชากที่เกิดจากค่า I ก็คือในแอร์เราจะใช้เป็นการปรับลดการทำงานของระบบเมื่ออุณหภูมินั้นเย็นเกินไปโดยเมื่อเอา P I และ D มารวมกันก็จะทำให้ระบบควบคุมนั้นมีเสถียรภาพและสามารถควบคุมระบบโดยรวมได้ดีขึ้นแล้วเราควรตั้งอุณหภูมิแอร์ที่เท่าไหร่ล่ะการตั้งอุณหภูมิแอร์ที่เหมาะสมจากคำแนะนำก็จะอยู่ที่ประมาณ24ถึง26องศาเซลเซียสแต่ซึ่งจริงๆก็เอาเท่าที่ร่างกายเราสบายใจเลยถ้าเป็นแอร์แบบธรรมดาการตั้งที่24องศาก็ดูจะประหยัดไฟกว่าเพราะว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ต้องเปิดปิดการทำงานอยู่บ่อยครั้งแต่ถ้าเป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์ค่าไฟที่เสียก็จะเพิ่มลดขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราตั้งเลยแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีการใช้ไฟโดยรวมที่น้อยกว่าแอร์ธรรมดาแบบฟิกสปีดในเรทอุณหภูมิเดียวกันหรือถ้าอยากให้ประหยัดไฟมากกว่าเดิมก็อาจจะลองใช้พัดลมร่วมกับแอร์ด้วยเพื่อกระจายความเย็นและลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ลงได้ปิดประตูหน้าต่างให้สนิทเพื่อป้องกันความร้อนจากภายนอกและพยายามล้างแอร์อย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาประสิทธิภาพการทำงานไม่ควรให้ฝุ่นไปบดบังลมที่เข้าสู่ตัวแอร์จนมากเกินไปเพราะจะทำให้พัดลมในแอร์นั้นทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพและที่สำคัญการเลือกแอร์ก็ต้องมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5เพื่อเพิ่มความมั่นใจในประสิทธิภาพของการใช้งานดังนั้นการตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสมและการเลือกใช้แอร์อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการเลือกแอร์อินเวอร์เตอร์จะช่วยสามารถประหยัดพลังงานและลดค่าไฟได้อย่างมากและหากคุณต้องการใช้แอร์เป็นประจำหรือต้องการเปิดแอร์เป็นระยะเวลานานเนี่ยก็แนะนำให้เลือกเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ไปเลยถึงแม้ว่าราคาของแอร์อินเวอร์เตอร์จะแพงกว่าแอร์ในรูปแบบปกติแต่ถ้าเกิดหากใช้ในระยะยาวแล้วความคุ้มค่ามันก็มากกว่าแอร์แบบฟิกสปีดอยู่ดีและก็ต้องตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสมพร้อมกับใช้พัดลมร่วมไปด้วยเพื่อความเย็นสบายและประหยัดพลังงานมากขึ้นและหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยคุณตัดสินใจเลือกและใช้แอร์ได้อย่างคุ้มค่าไฟและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับหากใครอยากรู้สาระทางวิศวะอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ